ชันการไม่มีการโกงเกิดขึ้นนะครับสาระดีมีมาโชว์คุณผู้ชมครับวันที่8ถึง11กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับจะมีงานใช้ชื่องานว่าวัฒนธรรมศาสนาวิทยาศาสตร์สร้างโอกาสให้เยาวชนในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกรายละเอียดของงานนี้จะเป็นอย่างไรวันนี้เราจะพูดคุยกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะครับท่านพิพัฒน์เอกพาพันธ์รวมถึงท่านวัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลกครับท่านสุวิมลเกตศรีบุรินทร์สวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีค่ะต้องขออนุญาตถามครับว่าจริงๆ แล้วงานวัฒนธรรมศาสนาวิทยาศาสตร์สร้างโอกาสให้เยาวชนในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกนี่มีที่มาที่ไปยังไงครับท่านครับก็เป็นความร่วมมือของมูลนิธิเผยแผ่ศาสนาและคุณภาพชีวิตนะฮะร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมนะฮะแล้วก็จังหวัดพิษณุโลกนะฮะที่จะดำเนินการให้เด็กในเยาวชนของชาติเนี่ยได้รู้ความเป็นมารู้รากเหง้าทางวัฒนธรรมทางศาสนานะฮะเพื่อจะทำให้เด็กของเราเนี่ยมีวินัยมีคุณภาพชีวิตนะฮะแล้วก็รักชาติศาสตร์กษัตริย์นะฮะซึ่งงานนี้ยิ่งใหญ่มากเหมือนเป็นการจัดงานวันเด็กเลยนะฮะมีอะไรที่เด็กเห็นแล้วพูดแล้วก็ขนลุกนะฮะไม่ว่าจะเป็นหน้ากากเสฉวนเปลี่ยนหน้าโอ้โหเปลี่ยนเป็นพันหน้าเลยนะฮะโอ้ยังมีลิเกนะลิเกให้ดูว่าลิเกนี้เดี๋ยวเด็กไม่ก็ได้ดูลิเกว่ามันมีความสวยงามยังไงมันมีความเป็นมารู้แต่ชายไม่ชัยนะหนังใหญ่มากรวมทั้งมีไอ้นี่โจหลุยเนี่ยโอ้โหหาดูยากมากเรื่องโจหลุยบทละครเล็กบทละครเล็กนะฮะเรายังมีการประกวดเชียร์ลีดเดอร์นะฮะของโรงเรียนต่างๆแล้วก็ร้องเพลงด้วยเนี่ยนะฮะแล้วมีการแสดงดนตรีทุกวันอย่างเช่นโรงเรียนจัดนกร้องเนี่ยโอ้โหยิ่งใหญ่มากนะเราเคยมีนักร้องที่ชนะเลิศชิงช้าสวรรค์นะฮะเหล่านี้เป็นต้นนะฮะอย่างไรก็ตามก็ยังมีอีกมากมายนะฮะยังมีมากมายเนี่ยฮะเป็นเรื่องของอย่างอวกาศอย่างเงี้ยจะรู้ของโลกของดวงดาวเนี่ยพอนี้ศูนย์ท้องฟ้าจำลองของเราเนี่ยก็มาตั้งอยู่ที่จังหวัดนี้พิษณุโลกซึ่งจะคุมทั้งภาคเหนือเลยนะน้องๆคนจากพิษณุโลกนะนักเรียนก็จะได้มีโอกาสนะนี่เราก็นักเรียนมีความสนใจมากมายสมัครกันมาเยอะมากเนี่ยได้ข่าวว่าวันแรกเนี่ย10,000 คนนะมา10,000 คนนะฮะคือต้องสมัครเข้ามาถึงจะมาชมได้เหรอก็ไม่ต้องสมัครก็ได้ แต่ว่าเขาอยากมาต้องแจ้งความจำนงเขาอยากมาเราจะได้จัดรถจัดลาดูแลอาหารการกินซึ่งการมาเที่ยวงานครั้งนี้เนี่ยฟรีมีข้าวให้กินมีน้ำให้ดื่มนะฮะมีการวาดภาพนะมีเกียรติบัตรด้วยเกียรติบัตรต่างๆแล้วก็มีบูธต่างๆที่นักเรียนเข้าไปแล้วก็จะได้คะแนนด้วยนะฮะมีการทำฟันฟรีตัดผมฟรีมีการแจกพันธุ์พืชมีการสาธิตการทำปุ๋ยนะฮะแล้วก็เรื่องของกฎหมายวัฒนธรรมต่างๆเรามีอยู่ในงานนี้หมดในงานนี้หมดนะครับก็ถือว่าเป็นงานที่มีกิจกรรมต่างๆมากมายอัดแน่นอยู่นะฮะแล้วก็ถือว่าเป็นงานที่มีความผสมผสานนะฮะทั้งวัฒนธรรมศาสนาเอามารวมกับวิทยาศาสตร์ด้วยเก๋ดีเหมือนกันนะฮะในงานนี้วัตถุประสงค์จริงๆนี่ต้องการจะถ่ายทอดอะไรให้กับน้องๆเยาวชนฮะเราจะเอาเด็กมาเนี่ยเพื่อให้เด็กมีความสนใจต่างๆแล้วเราคือเราจะสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กให้เด็กเนี่ยมีจริงๆแล้วให้เด็กรักชาติศาสตร์กษัตริย์ซื่อสัตย์ใฝ่คุณธรรมให้เด็กมีวินัยแล้วก็เอาเรื่องต่างๆเนี่ยมาเล่าให้เขาฟังนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องประวัติศาสตร์สุโขทัยความเป็นมาของจังหวัดพิษณุโลกของเราที่เราเนี่ยได้ไปตั้งราชอาณาจักรสุโขทัยนะเรามีเมืองบางยางซึ่งมีพ่อขุนบางกลางเท่าหรือพ่อขุนบางกลางหาวเนี่ยเราไปร่วมกับพ่อขุนผาเมืองนะฮะไปตีสุโขทัยแล้วก็ตั้งราชอาณาจักรมีอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรซึ่งจะชี้เห็นว่าเนี่ยรากเหง้าวัฒนธรรมต่างๆการปกครองการดูแลประชาชนของกษัตริย์ไทยซึ่งมีมาแต่นานยาวนานจนมาถึงรัตนโกสินทร์เนี่ยซึ่งพระมหากษัตริย์พระองค์ทรงเสียสละนำประเทศไทยมาจนถึงวันนี้นะฮะอันนี้เป็นการปลูกฝังอุดมการณ์ก่อนแล้วก็จะได้มาเห็นเรื่องของความก้าวหน้าทั้งในอดีตจนขณะนี้เราจะเป็น 4.0 เนี่ยนะฮะปัญญาประดิษฐ์ต่างๆเรื่องของโลกวิทยาศาสตร์เราก็จะเอามามิกซ์กันเหมือนฟังเพลงได้เมดเล่เหมือนฟังเพลงเมดเล่ได้3 จังหวะเลยจังหวะวัฒนธรรมจังหวะวิทยาศาสตร์นะแล้วก็จังหวะของศาสนานะเราจะมีเรื่องของการปฏิบัติตนเป็นพุทธมามกะด้วยในงานนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องคร่าวๆที่แจ้งให้ทราบเป็นภาพรวมแล้วก็
สิ่งสำคัญคือเรามีรถรับบริการด้วย โอ้ รั ค่ะ บส่งนะฮะน้ำอาหารการกินเราก็มีให้พร้อม ครับ นะคือเราเนี่ยตัดเพื่อให้เยาวชนเนี่ยได้เข้ามา รู้ว่าบ้านเมืองเราเนี่ยขณะเนี้ยเราไปถึงไหนอย่างไร จึงทำให้เด็กของเราไม่ลืมวัฒนธรรมที่ ค่ะ เราเนี่ยเป็นรากเหง้าที่เป็น ครับ ความดีงาม ที่คนไทยรักษาไว้ซึ่งต่างชาติไม่มี ครับ อย่างเช่น ค่ะ คำกล่าวสวัสดีรอยยิ้มสยามอย่างเงี้ยนะ อ๋อ ซึ่งหายากมาก ครับ ค่ะ ครับ ยังต้องถามทางท่านวัฒนธรรมจังหวัดนะคะว่าในส่วนของอย่างชื่องานบอกว่าวัฒนธรรมศาสนาวิทยาศาสตร์อยากจะอธิบายนิดนึงว่าวัฒนธรรมศาสนาวิทยาศาสตร์เนี่ยมันมีความแตกออกไปยังไงบ้างคะในงานนี้ค่ะ ค่ะในเรื่องของปีนี้เป็นปีแห่งวัฒนธรรมอาเซียน เรา ค่ะ เป็นประธานด้วยนั่นในการจัด กิจกรรมต่างๆ ที่มันเป็นการผสมผสานร้อยเรียงเข้ามาในเรื่องของวัฒนธรรมก็เป็นเรื่องของรากเหง้า ครับ ความเป็นตัวตนของคนไทยเรา แล้วก็ต่อไปด้วยความเป็นเรื่องของการนำศาสนาเข้ามายึดเหนี่ยว ใครก็ได้ที่จะใช้ศาสนาใดก็ได้ที่ ค่ะ ที่นำมายึดเหนี่ยวจิตใจของเยาวชนไทยเรา อืม เมื่อเราร้อยรัดสิ่งตรงนี้แล้วเนี่ยเราจะอยู่ได้ยังไงกับความเป็นสมัยใหม่ของงานเรื่องของวิทยาศาสตร์ค่ะ อ๋อเชื่อมโยงกันแบบนี้นี่เอง ค่ะ ค่ะ ผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับที่จะสร้างโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดพิษณุโลกโดยเฉ ไม่ พาะ ไปไม่ น้ ได้ องๆ เลย เยาว ค่ะ ชน งานนี้ติดตามท่านผู้ว่าทุกจังหวัดค่ะท่านไปอยู่ที่ไหน ครับ ท่านมันมีความพร้อม คือหมายถึงว่างานที่จะจัดเนี่ย คือ ต้องมีความพร้อม เรามุ่งมั่น ค่ะ ที่จะจัดงานให้เด็กจ ค่ะ ริงๆนะฮะ8 ถึง 11เนี่ยพลาดไม่ได้เลย ต้อง นะ ถามว่าที่ไหนคะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏ โอ้ไป พิบูลสงคราม ค่ะ ทุ่งทะเลแก้ว โอ้ 8 ถึง 11นะตั้งแต่ช่วงเช้าเลย ครับ 8 โมงครึ่งนะฮะแล้วก็ถึงช่วงบ่ายเลย ค่ะ รับ คือ 4 มี โง กิจกรรมทั้งวัน อะไรเยะฮะวันที่ 2 เราตักบาตรด้วยนะฮะ ค่ะ พระสงฆ์68 รูป ก็จะใช้บนถนนมหอกานี นะฮะ เคยเห็น ตร ไห ง ม ตรงเส้นทางไหนฮะ ในมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยค่ะ อ๋อ แล้วเราก็เรียนเชิญพวกเรามาร่วมกันทำบุญตักบาตร ครับ นะฮะ ค่ะ ด้วยนะฮะต้องขอบคุณมูลที่เผยแผ่พุทธศาสนาและพัฒนาคุณภาพ ค่ะ ชีวิต โดยมีท่านวิบูลย์สงวนพงศ์เนี่ยนะท่านเป็นประธานมูลที่อยู่ขณะนี้ แล้วก็คุณสมานคุณากรไพบุญสุรินะฮะซึ่งเป็นเลขาธิการนะฮะรวมทั้งหน่วยราชการต่างที่มาร่วมกันเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเรานะฮะทั้งกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงวิทยาศาสตร์ กระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงมหาดไทยนะฮะและอีกหลายกระทรวงซึ่งเข้าไปร่วมเนี่ยเกือบทุกกระทรวงเลยเพราะว่าผู้ว่าการจังหวัดก็บูรณาการเข้าไปหมดเลยนะ ค่ะ ฮะไม่ว่าจะเป็นแรงงานทสจพุทธศาสนานะฮะแล้วก็ พช สาธารณสุข อืม พัฒนาชุมชนซึ่งก็จะมีสินค้าโอท็อปมาจำหน่ายด้วย โอ้ค่ะ นะ ผู้ปกครอง ในงานนี้ ไปก็ไปร่วมได้นะคะ นะฮะก็ไม่ใช่ว่าเฉพาะเด็กอย่างเดียวนะฮะ ค่ะ ก็รวมทั้งผู้ปกครองประชาชนทั่วไปนะซึ่งอาจจะได้รู้เรื่องของวิทยาศาสตร์ ครับ ศาสนา แล้วก็มีเรื่องของการบันเทิงด้วยนะมีดนตรีทุกวันนะฮะ ค่ะ แต่ว่าหลักๆก็อาจจะได้ซึมซับเรื่องของความรู้ต่าง ค่ะ ๆ ในด้านต่างๆ ที่กล่าวแล้วข้างต้นนะ อืม ครับผม กิจกรรม ประเด็นสำคัญ ค่ะกิจกรรมในแต่ละวันนี้มีอะไรบ้างคะ8 ถึง 11 ค่ะ ก็จะในช่วงของ8 ถึง 11เนี่ยจะมีกิจกรรมที่เด่นๆเลย ในทุกภาคเช้าเนี่ยเราก็จะมีชมรมผู้สูงอายุของเทศบาลนครมาบรรเลงดนตรีไทยอังกะลุงให้ฟัง ค่ะ จากนั้นเนี่ยในแต่ละภาคเนี่ยแต่ละช่วง ค่ะ เช้ากับเย็นเนี่ยวันหนึ่งจะมี2 รอบ ในการแสดงของที่กระทรวงวัฒนธรรมกรุณาส่งมาให้ ค่ะ นั่นคือวันแรกนี่จะมีการแสดงยิ้วเปลี่ยนหน้ากากเสฉวน ครับผม แล้วก็มีหุ่นละครเล็กโจหลุยมาแสดงให้2 รอบเลย ค่ะ นะคะแล้วก็ยังมีเรื่องของอีกวันหนึ่งก็จะเป็นวันที่ 9 หนังใหญ่วัดขนอนนะคะวันแรกก็จะเป็นวงดนตรีจ่านกร้องนะคะแล้วก็วันที่2คือวันที่9เนี่ยหนังใหญ่วัดขนอนแล้วก็วงดนตรีโปงลางจากโรงเรียนชาติการวิทยา ค่ะ จะมีวันละ2 รอบ ครับ นะคะแล้วในวันที่ 9 นี้ก็มีประกวดเชียร์ลีดเดอร์ด้วย ค่ะ ในช่วงเวลา10 โมงถึงบ่ายโมงนะคะก็ตอนนี้กำลังรับสมัครอยู่ที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด ค่ะ นะคะวันที่ 10 ก็จะมีหุ่นกระบอก การแสดงหุ่นกระบอกนะคะมีวงดนตรีจากกองทัพภาคที่3นะคะแล้วก็มีการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ครับผม ค่ะส่วนวันที่ 11 ก็จะมีเชิดหุ่นมัมมี่พัพเพตนะคะอีกนิดข่าวมัมมี่พัพเพตเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการแสดงหุ่นเหมือนกัน แต่เป็นการแสดงหุ่นด้วยความสุข อืม ด้วยความ
คือคนแสดงก็มีความสุข คน ค่ะ ดูก็มีความสุข อืม ร่วมกันนะครับ คะ ผมนั่นคือกิจกรรมที่อัดแน่นตั้งแต่ แต่ วัน ยัง ที่ มี 8 นี่อีก ถึ นิดหนึ่ง 11 นะ นะครับ ของกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเขา ครับ จะมี ค่ะ การจำลองแผ่นดินไหวด้วย โอ้ มีรถแผ่นดินไหวมาให้เห็นเลย ครับ นะแล้วให้ขึ้นไปว่าเราจะต้อง ทำตัว ทำยังไง ยังไง ถ้าเกิดเจอแผ่ แผ่ น น ดิ ดิ น น ไห ไห ว วเราจะต้องทำยังไง ครับ ค่ะ อันเนี้ยมันจะเป็นประโยชน์ มันจะสั่นประมาณ อ่า นี้5 ริกเตอร์ เราต้องไปหลบตรงไหนเราจะต้อง า ขั้นตอนยังไงเด็กก็จะรับทราบ ครับ เหมือนเด็กญี่ปุ่นเขาจะรู้เลย ค่ะ นะฮะอันนี้เด็กไทยก็จะต้องเช่นเดียวกัน ต้องเรียนรู้ เพราะว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวเนี่ยก็ ครับ ประมาทไม่ได้เช่นเดียวกั ค่ะ น ครับผม แล้วก็ยังมีรถพิพิธภัณฑ์เคลื่อนที่ ค่ะ ก็คือในรถพิพิธภัณฑ์เนี่ยเด็กๆก็ได้ขึ้นไปดูของที่เป็นโบราณ ครับ ว่าอันนี้คือเกิดสมัยไหนยังไงแบบไหนเรียนรู้ความเป็นดั้งเดิมของเรา ค่ะ แล้วก็ยังมีเรื่องของรถเคลื่อนที่ของท้องฟ้าจำลอง อืม ครับ ค่ะ ก็ต้องรีบไปนะครับเพราะว่าวันหนึ่งมีให้ชมได้ไม่มาก อ๋อ ก็ ะ คือนี่เราก็อยากจะให้ผู้ปกครองคือเด็กเล็กๆเนี่ยก็ไปได้ ม นะฮะเด็ก ค่ จะได้ไปเริ่มเอาผู้ปกครองไปดูแลด้วยนะแต่ว่าที่เรานำไปเนี่ยก็คือเป็นเด็กที่คุณครูพาไป ค่ะ คุณครูนำมานะฮะ อ๋อค่ะ ส่วนเด็กที่เราไม่ได้นำมาเป็นเด็กมา4ป .5 ป .6 ป .7 เนี่ยประถมเนี่ยไม่มีป .7 แล้ว ครับ ถึงป .6 เนี่ยอันนี้มาได้ อ๋อ ผู้ปกครอง ค่ะ เอามาด้วย อืม นะ ค่ะ ก็8ถึง11เนี่ยนะฮะ8ก็วันศุกร์ ค่ะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์พอดี จันทร์ นะฮะจันทร์พอดีนะ แล้ว ค ก็ รับ ยังมีโรงทานนะที่ความกรุณาของคณะสงฆ์ด้วย ใน มี แต่ ค ละ ณะ วัน สงฆ์ ค่ะ และที่ให้เรื่องลงทาน มีส่วนราชการ ส่วนราชการต่างๆเนี่ยทุกส่วนราชการแล้วก็บูรณาการทั้ง ค่ะ อ่า ร่วมด้วยช่วยกัน ท่านนายก ครั อบ บจนายกเทศมนตรีนครเทศบาลเมือง ครูร่วมกันหมด อบตนะฮะ อืม นะครับรวมทั้งหน่วยเดินจำนี่ก็ร่วมด้วย ค่ะเรือนจำ ครับ อื นะ ม ฮะ ค่ะนำวงดนตรีมาแสดงด้วยนะคะเรือนจำ ใช่ ครับ คือนอกจากมีองค์ความรู้ต่างๆ ให้แล้ว มีบูธต่างๆ ให้ไปสนุกสนานได้ความรู้แล้ว ก็ยังมีอาหารมีอะไรให้ทาน ใช่ ด้วย คือเรา มีขนม ทำเหมือนลักษณะวันเด็กเลย ครับ นะแต่ว่าจะมีหลากหลายกว่า ครับ จะมีหลากหลายกว่าเนื่องจากว่าเราเพ่งไปในงานนี้งานเดียว อืม นะฮะ ค่ะ ครับ จริงๆ งานนี้เนี่ยจัดเป็นครั้งที่เท่าไหร่ยังไง ครั้งที่ 14 แล้วนะฮะ ครั้งที่ ถ้าครั้ง 19 14 จังหวัดครั้งที่ ค่ะ 19 ครั้งที่ นะฮะ 19 แล้วจากนี้ไปเนี่ยก็จะไปจัดจังหวัดเพชรบูรณ์ อ๋อ ครับ บอกไว้เลยฮะ อืม ก็จะไปจัดเดี๋ยวเพชรบูรณ์ก็จะมาดูรูปแบบการจัดของเราไป อ๋อ นะครับ ค่ะ ก่อนหน้านี้ก็จัดที่ลำปาง ครับ เว้นระยะจัดนานไหมคะในกิจกรรมแบบนี้ ก็อยู่ที่ความพร้อมของจังหวัด อ๋อค่ะ นะฮะซึ่งเขาจะสอบถามว่าจังหวัดไหนพร้อมหรือไม่นะฮะเราเห็นว่าถ้าเราพร้อมเราก็คือเราต้องพร้อม ค่ะ เพราะว่าเราจะได้ของที่ดีมา อืม นะอย่างบางเฉยสวนเปลี่ยนหน้าเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ นิ้ว นิ้วเฉยๆเปลี่ยนหน้า เด็ก กา ๆเปลี่ยนหน้ากาก โอ้โหเด็กชอบ สวยๆ มาก ค่ะ นะฮะแล้วสิ่งที่เราเรื่องของการประกวดเชียร์ลีดเดอร์การประกวดร้องเพลง หรือไม่โลกของวิทยาศาสตร์ โลกของ AI เนี่ยเดี๋ยวนี้มัน ค่ะ ก้าวหน้าไปแล้ว เราก็อยากให้เด็กเรามีทั้งรากเหง้าทางวัฒนธรรมศาสนา ค่ะ แล้วก็ทางเรื่องของวิทยาศาสตร์ ค่ะ แล้วก็มีวินัยใฝ่คุณธรรม รักชาติศาสตร์กษัตริย์ ค่ะ นะฮะ อันนี้สำคัญเลย ครับ ค่ะ เมื่อกี้ท่านผู้ว่าพูดถึงเรื่องของการประกวดเชียร์ลีดเดอร์กับร้องเพลงอยากจะถามท่านทางจังหวัดว่า มีเกณฑ์การรับสมัครหรือว่าการประกวดยังไงบ้างคะ ค่ะตอนนี้เราก็เริ่มรับสมัครแล้ว แล้วก็วันเนี้ยน่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ค่ะ ถ้าไม่รีบมาก็เดี๋ยวจะ ห เต็ม ม หม ด ด เข เข ต ต นะฮะ ด้วยค่ะ ก็จะมีรางวัลนะคะจากท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านก็กรุณาให้มอบรางวัลให้นะคะก็เชียร์ลีดเดอร์เนี่ยก็จะใช้แค่ทีมเดียวชนะรางวัล คือหมายถึงว่าไม่มีชายหญิงอะไรอย่างเงี้ อ๋ ย อ ค่ะ ค่ะ ก็ประมาณไม่เกิน 30 คน ครับผมเปิดเป็นประเภททั่วไป ใช่ค่ะ จำกัดว่าสมาชิกในกลุ่มแต่ ป ละ ระ ก มา ลุ่ม ณ เนี่ย ไม่ ไม่ เกิ เกิ น น 30 คน 30 คน อายุนี้ระบุด้วยไหมคะ ระดับมัธยมหรือเปล่าคะ อ๋อมัธยม 1 ถึงมัธยม 6 อื ค่ะ มค่ะ อ๋อเมื่อกี้พูดขออนุญาตขอโทษทีเข้า ครับ ใจผิด คือว่าทีมละ 6-8 คน เดี๋ยว อ๋อ 30 คนจะมาจากไหน แต่ ครับ เราไม่เกินแค่ 30 ในช่วงของ 30 ทีม 30 คือมี ใช่ไหมคะ อ๋อ ค่ะ ครับ ก็รางวัลก็ 10,000 บาท 8,000 แล้วก็ 5,000 พร้อมเกียรติบัตรจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ค่ะ ส่วนประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง ก็จะมีประเภทหญิงกับชาย รางวัลก็จะลดลงมานะคะ ก็จะเป็นรางวัลก็คือ 5,000 4,000 แล้วก็ 2,500 ครับ ตอนนี้สมัครกันมาเต็มเลย อืมค่ะ แสดงว่าคนพิษณุโลกชอบร้องเพลง ค่ะ นะฮะค่ะก็มีชายเดี่ยวหญิงเดี่ยวอย่างเงี้ยนะคะ ครับผม วันนี้สุดท้ายแล้วค่ะ ถ้าไม่มาก็จะเสียใจนะ ใคร คะ สนใจไปสมัครได้ ใช่ รางวัลอะไรนะฮะ ย้ำอีกสักครั้งหนึงได้ไหมฮะป ก็ ระกวดร้องเพลงลูกทุ่ง ประกวดร้องเพลงนี่คือ 5,000 4,000 แล้วก็ 2,500 ครับผมไปสมัครได้เลย ไป นะฮะ สมัครเลยค่ะ วันนี้ปิดแล้วค่ะ ถ้าไม่ไปเสียดายแย่นะคะ ครับผม แล้วก็อีกนิดนึง ท่านผู้ว่าก็กรุณาว่านักเรียนที่ไปจะต้องไปชมแต่ละจุดเนี่ย เราก็เอามันเยอะมากเลย อืม เอาแค่ประมาณแค่ 10 จุด 10 จุดพอ ค่ะ 10 ที่ไปแต่ละที่ไปเรียนรู้ ไป แล้วก็ให้พี่ๆเขาเซ็นชื่อ มี ตา จุด ม เหมือนเช็คอิน เช็ค ว่า อิน ไปกี่จุดแล้วอืม ใช่ค่ะ ตรงนี้ได้รับ
ได้รับเกียรติบัตรจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัด โอ้ค่ะ วันห ถ้า นึ่ง ครบ ท่าน 10 จุด ใช่ ก็จะได้รับเกียรติบัตรเลย หรือว่า ใช่ อาจจะ ค่ะ เกินนะคะเนี่ยบาง เกียรติ ที บัตร น้อง สวย อาจจะ ด้วยนะคะ เกิน 10 จุดนะ ค่ะเกินก็ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ แต่ว่าวันหนึ่งท่านให้แค่10,000 ใบเท่านั้น โอ้ แล้วก็ไปยื่นกับคุณครูก็จะได้คะแนนเพิ่ม อ๋อค่ะ ครับ อืม ครับก็8ถึง11นะฮะ ค่ะ ก็ทั้งนักเรียนนะฮะซึ่งตอนนี้เราก็ทั้งในชนบททั้งห่างไกลเนี่ยเราก็มาหมดนะฮะ อืม ก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกจังหวัดใกล้เคียงนะฮะถือว่าเป็นงานไม่ใช่เฉพาะเด็กอะพวกผู้ใหญ่ก็ได้ด้วย ค่ะ นะให้มาร่วมกันมาเที่ยวมาชิมมาช็อปมาแชะ ครับ ด้วยนะฮะแล้วมาชม ค่ะ นะฮะสิ่งที่หาดูยากๆที่จะมารวมกันได้ขนาดนี้นะฮะ ค่ะ 8ถึง11 ตั้งแต่เวลา9นาฬิกา8โมงครึ่งอ่ะนะฮะ ครับผม ตั้งแต่เช้าเลย จนถึงบ่ายก็คือสวนสวนน ค่ะ นะฮะที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ค่ะ ทุ่งทะเลแก้ว ขอ พิธีเปิดนี่มีวันไหนคะ วันที่ วันที่ 8 วันที่8นะฮะ ค่ะ วันที่8 9โมงนะฮะครับ ซึ่ง NBT พิษณุโลกทำการถ่ายทอดสดด้วยนะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะรับชมได้ผ่านหน้าแฟนเพจ NBT พิษณุโลก กิจกรรมนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่มีการส่งเสริมให้โอกาสกับเด็กและเยาวชนในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกต้องถามท่านผู้ว่าครับว่าจริงๆแล้วนโยบายที่ท่านตั้งใจเอาไว้ เกี่ยวกับเด็กและเยาวชนเนี่ยวางไว้ยังไงบ้างครับยุท คื ธ อ ศาสตร์จังหวัด มาลงตำแหน่งผู้ว่าการจังหวัดที่เนี่ยนะฮะก็เป็นบ้านเกิด ครับ นะฮะก็ขณะนี้ได้ทำได้ Kick Off Academy แล้วนะ ค่ะ ขณะนี้เราจะเอาเด็กทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ม .1 เนี่ยเอาม .1 ก่อนนะ ค่ะ แต่ว่าเด็กอนุบาลเราก็จะเริ่มทำทั้งเพราะการเด็กอนุบาลเนยเป็นการสร้างฐานเป็นการหล่อฐานนะฮะแต่คราวนี้เราก็จะสโคปไปที่เด็กม .1 ถึงม .6 ก่อนนะฮะเราจะมีการสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กเนี่ยนะฮะแล้วก็ให้รู้ว่าเด็กเนี่ยเขาอยากจะเป็นอะไร ค่ะ นะฮะเราจะเอามาฝังให้เขารู้สึกทำยังไงก็ได้ให้เขามีความกตัญญูรู้คุณพ่อแม่ ค่ะ รักชาติศาสตร์กษัตริย์ซื่อสัตย์ใฝ่คุณธรรมนะฮะแล้วเราก็พอสร้างแรงบันดาลใจว่าเขาอยากเป็นอะไรแล้วเนี่ยก็ติววิชาให้เขา อืมค่ะ ติวอะไรแล้วให้เขาช่วยทั้งงานบ้าน IQ EQ มีทั้งงานบ้านด้วยงานโรงเรียนด้วยนะฮะแล้วก็มุ่งมั่นที่จะเป็นเด็กดีในอนาคต ค่ะ นะฮะแล้วก็หลอมเด็กพวกนี้มา แล้วก็ติวให้ด้วยมีการ ค่ะ ติววิ ส่ง ชา เสริม ให้ด้ เต็ วย มที่ ฮะ อืม แล้วเด็กม .6 นี่ก็เริ่มติวให้ อันนี้ ค่ะ ครั้งแรกก็เอาเด็กต่ำ2.5 มาก่อน อ๋อค่ะ มาเข้าค่ายก่อน ครับ อืม แล้วก็จะเข้าค่ายหมดแล้วก็ติวเสร็จแล้วก็ย่อยจนเหลือเด็กที่ขาดโอกาสทางการศึกษา อ๋อ อันนี้ก็ ค่ะ เอาไปส่งเรียน อืม นะเอาไปส่งเรียนเหมือน ค่ะ ที่เราเคยอยู่เป็นผู้ว่าแม่ฮ่องสอนเนี่ยก็ส่งเด็กมาประมาณ 10 กว่าคนนะ ค่ะ อะไรเงี้ย อ๋อ พิษณุโลกก็จะทำเช่นเดียวกันนะ คือเป็นปกติที่อื่นเนี่ยเขาอาจจะเอาเด็กที่ค่อนข้างเก่งเอามาติวเพิ่ม แต่ ครับ ของเรานี่ เอา เอา เด็ เด็ก ก ที่ต่ำกว่า 2.5 ลงมานะฮะ ครับ เอามาท่านเชื่อว่า ก็ เขา แบ่ง มีความสามารถ แบ่งฮะ 2.5 ลงมา ครับ 3.5 ขึ้นไปแล้วช่วงกลางเราแบ่งเป็น อ๋ ช่ อ วง ต้องแบ่งไม่งั้นจะกลมกลืนกันไปหมด เราจะ ค่ ดูแลเด็กทั้งหมด สร้างแรงบันดาลใจเด็กพิษณุโลกเนี่ยให้เป็นเด็กที่รักจังหวัดนะฮะ ค่ะ ดูแลประเทศชาติต่อไป เป็นคนดีต่อไป ครับ นะฮะ โอ้ ค่ะ ขั้นตอนสำคัญคือการสร้างแรงบั อั น น ดาลใจ นี้ก็เป็น แล้ว น ให้ โยบาย เข ที่สำคัญที่รัฐบาลและทางจังหวัดให้ความสำคัญจากเรื่องของขยะเรื่องของการปราบปรามยาเสพติด ค่ะ นะฮะแล้วก็เรื่องของการบริหารจัดการงานโครงการต่างๆ แล้วก็สุดท้ายคือการแก้ไขปัญหาความยากจน ซึ่งขณะนี้เรามี 1,800 ครัวเรือนในขณะนี้ผู้ว่าก็ออกไปแล้วในจังหวัดในอำเภอวัดโบสถ์อย่างเงี้ยนะ ค่ะ แล้วก็จะออกทั้งหมดแล้วก็จะไปดูว่าพ่อแม่ลูกที่ยากจนเนี่ยเราต้องสร้างบ้านให้เขา ค่ะ อะไรอย่างเงี้ย เขาต้องมี ะครับ บ้านอยู่ พัฒนาคุณภาพชีวิตให้อาชีพนะฮะดูทำเป็นรายครัวเรือนเลย โอ้ นะ ค่ะ เอา1,800 ก่อนนะแล้วจาก1,800จะขยายไป 30,000 ของเรามี 67,000 ครัวเรือน โอ้ค่ะ ทั้งหมดนะฮะ ค่ะ รายได้ต่ำแสนเนี่ยนะอันนี้ก็เป็น โอ้โห สิ่งที่เราจะขับเคลื่อนนะ ค่ะ ก็ฝากด้วยขณะนี้อากาศเนี่ย 2.5 เนี่ยนะฮะ ค่ะ จิสดาก็บอกว่าจังหวัดพิษณุโลกโอเคแล้วนะ ค่ะ ปานกลางไม่มีปัญหาอะไร แต่นี่เราก็ผู้ว่าการจังหวัดก็ให้และส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยออกตรวจวันนี้ก็ออกตรวจมาหลายวันแล้วนะฮะทั้งโรงงานอุตสาหกรรมโรงสีต่างๆ ว่ามีการปล่อยค่าพิษอะไรลงไหม ค่ะ นะฮะปล่อยอากาศที่เสียลงมีเกินคุณภาพของกฎหมายหรือเปล่านะฮะ ค่ะ อันนี้เราก็ดูแลนะขณะนี้ก็ดูแลเรื่องหมอกควันไฟป่านะฮะหากเกิดเหตุที่เราเข้าจัดการทันที ค่ะ เกิดที่หมู่4แก่งโสภาครั้งที่ไม่กี่วันเราก็จัดการเรียบร้อยแล้ว ค่ะ นะ อืม ขณะนี้ต้องขออนุญาตว่าคุณภาพอากาศของเราปกตินะ อ๋อ โดย ค่ะ ดาวเทียมจิสดา ครับ นะฮะของเราปกตินะแต่ยังไงก็ตามจะย่างเข้าสู่หน้าร้อนแล้ว ค่ะ นะมีนาเมษาเนี่ย อืม จุดฮอตสปอตจะขึ้น ค่ะ นะฮะเพราะฉะนั้นก็ขอ ความร่วมมือ ความสัมพันธ์ความร่วมมือไปกับพี่น้องประชาชน ค่ะ นะฮะว่าไฟป่าอย่าจุดไฟป่าอย่าดูดบุหรี่ไปทิ้งอย่างเงี้ย ครับ นะฮะ ผม ค่ะ หรือพว ห้าก ม ที่ เผา แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องดูด้วยเข้าไป ค่ะ ล่าสัตว์แล้วไปเผาป่า ส นี่ อด ไม่ได้ ส่องดูแล สอดส่องดูแลนะช่วยกันแล้วก็
การเผาขยะต่างๆอันนี้ ค่ะ นะฮะก็ต้องช่วยกันดูไม่งั้นมลพิษจะเกิดขึ้นเยอะนะครับ ค่ะ ครับผมแล้วเรื่องขยะเป็นไงครับ ของเรานี่ประกาศสงครามกับ ตอนนี้ ขยะ เราประกาศว่าขยะในขณะนี้เนี่ยเราเป็นจังหวัดที่มีขยะเปียกเนี่ยน่าจะเป็นอันดับหนึ่งประเทศแล้ว จากที่ผู้ว่ามาดำรงตำแหน่ง3-4 เดือนเนี่ย ครับ เรายังอยู่ที่ 11% อยู่เลย คราวนี้ 4 เดือนผ่านมาเราขยับไป 90% แล้ว ค่ะ นะฮะจากนี้ไปเนี่ยเราก็จะรณรงค์เรื่องตรวจดูว่าเรามีผู้ตรวจการขยะเดี๋ยวจากนี้ไปจะตั้งผู้ตรวจการขยะไปตรวจดูว่าหลุมเปียกเนี่ยทิ้งกันจริงหรือเปล่า ครับ อย่างที่ไปขุดๆกัน 100% เนี่ย มีขยะเปียกอยู่ในหลุมไหม และสองไปตรวจให้ผู้ตรวจการขยะดูที่ทิ้งขยะเนี่ยมีขยะเปียกลงไปในขยะกลางหรือเปล่า ครับ ค่ะ แล้วไปตรวจในรถขยะอีก โอ้ ว่าเนี่ยจริงไหม ครับ มี นะฮะอย่างนั้นเราก็จะเริ่มคัดแยกขยะ ตัวอย่าง นะฮะ ทำ ครับ เป็นถุงดำนะ ในงาน นะวันนี้อย่างที่บ้านคลอง ค่ะ เป็นโมเดลบางบ้านคลองเนี่ยเขาทำดีมากนะฮะก็ประกาศว่าขยะเนี่ยก็ตอนนี้เราดีขึ้นตามลำดับ ค่ะ นะฮะดีขึ้นพัฒนาขึ้นตามลำดับแล้วนะฮะ ค่ะ ก็คิดว่าต้องช่วยกันนะฮะ ค่ะ ทุกคนไม่ว่าจะบ้านวัดโรงเรียนโรงงานอุตสาหกรรมห้าง ค่ะ สรรพสินค้าต่าง ครับ ๆนะฮะก็คิดว่านโยบายนี้ก็จะเริ่มเข้มข้นยิ่งขึ้นนะฮะ เพราะว่าเห็นว่าก่อนหน้านี้เนี่ยในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกเองมีปัญหาเรื่องของสถานที่ทิ้งขยะ เราต้องเอาไปทิ้งไกลถึงจังหวัดน่าน ครับ นะฮะแล้วก็ตอนนี้พอมี ที่แพ ก็ ร่ มี ไป กา ถึ รง แพร่ ไปถึงแพร่ขอไปฮะ แต่ตอนนี้เราก็ขณะนี้ก็มีการทิ้งขยะ แต่ยังไงก็ตามก็พยายามที่จะตรวจสอบให้มันปลอดภัย ค่ะ นะฮะ ก็ ให้ปลอดภัย ก็สั่งชุมชนครอบครัวต้องเริ่มจากครอบครัวเราก่ ส อน รุปว่าในงาน วัฒนธรรมวัฒนธรรมของเราเนี่ยเผยแพร่ศาสนาวัฒนธรรมวิทยาศาสตร์มีการคัดแยกขยะให้ดูด้วย โอ้ค่ะ เป็นตัวอย่างนะฮะ เป็นตัวอย่างเลย คัดแยกยังไง มีด้วย มีบริหารจัดการขยะกันยังไง ใช่ ไปชม ค่ะ ได้ในงานนะครับ ครับก็8 ถึง ครับผม 11 กุมภาพันธ์ตั้งแต่เช้าถึงบ่ายเลยนะฮะ ค่ะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ทุ่งทะเลแก้วนะฮะก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง นักเรียนนักศึกษานะฮะไปชมงานกัน ครับ นะครับ ค่ะขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและท่านจังหวัดด้วยนะคะ ขอบคุณทั้งสองท่านครับ ค่ะ ครบถ้วนนะครับ8 ถึง 11 นี้ก็เชิญชวนคุณผู้ชมด้วยกันแล้วกันครับ กับงานวัฒนธรรมศาสนาวิทยาศาสตร์สร้างโอกาสให้เยาวชนในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับเมื่อสักครู่นี้นอกจากรู้เรื่องงานแล้วยังได้ทราบนโยบายของจังหวัดพิษณุโลกในระยะ แล้ว ยาว ตอนนี้เราก็ปราบปรามยาเสพติดอย่างหนักนะฮะ ครับ ค่ะ ผม ตอนนี้ใครจะเลิกค้าเลยนะฮะไม่งั้น ครั ท่า บ นโดนจับแน่นอน ตัดตอนไหมฮะตัดตอน ไม่ตัดต่อ ท่านผู้ว่าเอาจริงนะคะ ก็จับตามเลยว่าเดียวกฎหมายอันนี้จับทุกวันฮะจับทุกวัน ครับผม ค่ะ ครับ ครับเดี๋ยวเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาแกะกล่องมองเมืองครับ อัปเดตทุกเรื่อง